นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันทางการ Reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการ Reaction ซีรีส์เรื่องนะครับผม Knock Out the Series นะครับผม EP ที่ 10 นะฮะEP นี้เหมือนจะหนีตายออกมาจากตัวของที่คุมขังได้เนาะแต่คุณพ่อมันยังโดนจับอยู่เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมแล้ว EP นี้เหมือนกับตัวอย่างคือแซบอยู่นะหนีออกมาปุ๊บก็ต้องแบบว่าเอาบทสมาร์ทกันนิดนึงเพราะว่าไม่ได้แบบมีอะไรกันมาสักพักละเดี๋ยวต้องรอดูหน่อยว่า EP นี้จะเป็นยังไงแต่ก่อนเลยขอบคุณก่อนทาง VTV นะครับผมที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Knock Out the Series ครับผม EP ที่ 10 ครับไปเลยคือพื้นที่ปลอดภัย10 นาทีก่อนคือแก็บเล่นได้แบบว่าโรคจิตมากตั้งใจฟังกูให้ดีแล้วก็กูเตรียมทุกอย่างเอาไว้แล้วพวกมึงไม่ต้องห่วงก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องทำให้ที่นี่เนี่ยแม่งวุ่นวายมากที่สุดแล้วเดี๋ยวกูเนี่ยจะเป็นคนกดสวิตช์ให้ไอ้ทันกับคีนนี่ออกมาเองส่วนพวกมึง2 คนน่ะโอ้โหกล้าสู้แผนของเราก็คือเพื่อแบ่งเบนความสนใจมันพบผู้บุกรุกเข้ามาที่ด้านในพวกมึงรีบเข้ามาช่วยเร็วมึงไปเร็วเปิดทางด้านนอกมากันดิมึงไปดูที่ประตูหลังส่วนมึง2 คนตามกูมาที่ประตูหน้าเร็วเฮ้ยมึงเข้าประตูอีกไว้ตามมาเร็วเชี่ยตามมาเร็วมากกูบอกอีกแล้วใช่ไหมโอ้มึงหนีกูไม่พ้นหรอกผิดหวังว่ะมึงรักมันมากใช่ไหมมึงรักมันมากใช่ไหม
กูจะได้เอาทุกอย่างที่เป็นของมึงมันเป็นของกูแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไม่เหี้ยอะไร ยังงงอยู่ว่าปัญหาของไอ้ยุทธคืออะไร มึงอยากรู้ไหมว่ากูเป็นเหี้ยอะไร อยากรู้ ก็เพราะมึงไงกูต้องเป็นแบบนี้เพราะประกรณ์รักมึงประกรณ์ช่วยมึงคนที่ต้องรับกรรมแทนมึงก็คือกูไงแล้วมึงยังมีหน้ามาถามกูอีกเหรอสมมติประกรณ์เอาส่งอันนี้มาให้เสียเทพแทนลูกตัวเองแน่เลยอะเรียนในโรคจิตมาก กูไม่ให้มึงแต่งตัวชิ้นหรอกสลบ เป็นไงกันบ้าง ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ประตูมันล็อกจะทำยังไง เอาไงดีวะ จุง ทำอะไรเนี่ย ไอ้ไม้ มึงทำอะไรวะ เก่งมากไม้ ได้เหรอพี่ เฮ้ย เลิศ จำได้เนี่ยผมจำ สะ ได้ เดาะ เนี่ย กร แกมาไปรีบไปเร็วเร็วเร็วไปไปเร็วเร็ว โอ้ยพ่อช้า เองรีบหนีไปดูแลตัวเองด้วยนะ ไป อย่าทำอะไรปังเลยเนี่ยปาทุ่ง เฮียเฮียข้างในยังมีปะกรณ์กับไต้ฝุ่นอยู่นะเฮียไปไอ้แดงลบไปเถอะเฮียไปก่อนไปก่อนไปก่อน จริงๆเมื่อกี้ถ้าเอากุญแจล็อกประตูข้างนอกไว้อะยังหนีทัน มาหาแม่ แน่ใจเหรอว่าจะเข้าไปอ่ะ สภาพแต่ละคน ดูไม่ได้เลย ป้าคนนี้เขาเป็นใครอะพี่ เงียบดิไปอาบน้ำอาบท่ากันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน ขอบคุณครับ ห้องน้ำมีไม่กี่ห้องอะนะ มันก็ต้องอาบด้วยกัน เป็นธรรมดา เดี๋ยวอาบนานทีละคนมันเสียเวลา โอ้โห ตอนเห็นในฉากนี่คือแบบโดนแผลใหญ่กว่านี้ แผลเวอร์กว่านี้ นี่แผลเหมือนแค่โดนคัตเตอร์บาด ตอนแต่งเอฟเฟกต์ตอนต่อยนี่คือโอ้โหแผลเวอร์ พอก่อนลูกเจ็บตัวบ้างเนาะโดนน้ำก็แสบเถอะตอนเนี้ย ติดเชื้อได้อีกฉันงงมากไม่ทำแผลด้วย แล้วยังมาอาบน้ำเธอ โอ้ยผิดหลักสุขอนามัยสุด
เป็นจริงหน่อยนิดนึงได้ไหมเป็นฉันถ้าฉันเป็นแฟนอ่ะฉันต้องทำแผลก่อนแล้วฆ่าเชื้อก่อนแล้วเอาน้ำเกลือหยอดเนาะทายาแปะแผลติดแผ่นกันแผลกันน้ำอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปโอ้โหแผลก็ไม่ใช่เบาๆแผลลึก เฮ้ยทำได้ไงอ่ะคิงลองทำบ้าง มันดูแฮปปี้ไปกับสิ่งที่ได้เจอตอนเนี้ย ไม่ได้เลย มันก็คือไม่เจ็บแผลเลยเธอคิดถึงแผลสดๆอะเธอโดนยีดอะเธอโดนน้ำก็แสบเอาจริงๆ ทำได้แล้ว ดีใจมากเธอเอามือไปจับแผลให้เขาสิเธอเอามือไปจับแผลสิโดนสบู่อีกอ่ะอ๋อเหมือนมันฟินไม่สุดอ่ะเธอเข้าใจว่าฉากเนี้ยฉันจะฟินก็ได้แต่แค่รู้สึกแบบ มันมีความคาใจ มันเหมือนแบบปล่อยผ่านไม่ได้ ขอโทษ เพิ่งเริ่มเจ็บ โอเคเพิ่งเจ็บปากเพราะโดนจูบเนาะตัวไม่เจ็บเลยงงมาก จริง เป็นแผลข้างในที่ถูกต่อยอะ แต่ไอตัวในท้องโดนต่อยเตะโดนถีบมาช้ำไม่เป็นไร เขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะ จ้ะมีความสุขจ้ะมีชีวิตอยู่ปะลุยคือถ้าฉากนี้นะเป็นฉากทำแผนแล้วมาสวีทกันนะจะไม่ว่าเลยจะไม่ติด ไม่ต้องขายซีนห้องน้ำก็ได้เนาะอิดรู้ไหม ที่ผ่านมาป้าทำเพื่อเฮียมาโดยตลอดอะเฮียอยากทำอะไรเพื่อป้าบ้างเฮียอยากทำให้ป้าภูมิใจในตัวเฮียบ้าง เนี่ยเฮียใจเย็นๆก่อนนะ อย่างที่คินมันบอก ตอนนี้ประกรณ์กับไต้ฝุ่นก็อยู่ข้างในนั้น อย่างน้อยเราควรไว้ใจพวกเรานะเฮีย ใจเย็นๆนะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะเฮีย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ขอดูหน่อยดิ ไม่ ขอดูหน่อย ไม่ จะอายทำไมเนี่ย ขอดูหน่อยนะ ไม่ได้ ก็ตอนนั้นมันยังไม่หล่ออ่ะ อย่ามาแซวก็แล้วกัน หัวเราะทำไม ก็น่ารักดีอ่ะ
ตอนนั้นก็ขี้แยเหมือนกันนะเราอะ ก็ต่อยมวยมันเจ็บนี่นะ แต่ทนมาได้ถึงขนาดเนี้ยเก่งมากๆเลยนะน้องทัน เฮ้ย เดี๋ยวนี้เล่นหัวเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนี้เล่นหัวเลยเหรอ อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าโอ้ย ไม่ EP นี้คือปล่อยหวาน ไม่ปล่อย ดูทรงอีก2 EP ค่อยเต็มเข้มข้น มีเวลาให้หวานหวานไปก่อน ไออิดกูมีอะไรจะเซอร์ไพรส์มึงด้วย อะไรวะ มาฮึม แก้ว เวลาเขาหวานกันอยู่ แก้วปลอดภัยดีใช่ไหมแก้ว แก้วสบายดี แล้วพี่ล่ะ พี่สบายดี นี่ดูสิ พี่แข็งแรงจะตายแก้ว แก้วเป็นสาววายแต่เด็ก โอ้ย ที่รู้ นี่แก้ว แก้วอย่าลืมกินยา กินน้ำ กินข้าวเยอะๆนะ เราจะได้เจอกันเร็วๆสักที ค่ะ เอ๊ะ พี่ร้องไห้เหรอ พี่ร้องไห้ทำไมคะ พี่ไม่ได้ร้องซะหน่อย วางสายเธอะลูกเดี๋ยวน้องกังวล เฮียมินยังไงหนูฝากดูแลพี่ฉันด้วยนะคะ เอ๊ะ ได้เลยแก้ว เดี๋ยวเฮียจะดูแลพี่อิดเป็นอย่างดีเลย ไม่ต้องมาพูดเลย ผมนะฮะที่ต้องดูแลเฮีย แล้วนี่แก้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ก็พี่ก้าวมารับหนูไง ฮัลโหล สวัสดีครับ วันดีก็ให้บุปกรณ์กับทันจัดการให้นะเซ ผมขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ โอ้ยไปขอบคุณคุณประกรณ์กับทันโน่น กล้าใช่ไหม อ๋อฉากนั้นที่เขาเจอประกรณ์กับทันน่ะ นี่คุณ เจอกันอีกแล้วนะครับคุณกล้าว นี่มันเรื่องอะไรกันคะเนี่ย พอดีผมมีเรื่องอยากให้คุณช่วย เดี๋ยวขอวางก่อนนะ เดี๋ยวไปจัดยาให้แก้วกินก่อน บ๊ายบายนะพี่มามิน บ๊ายบายนะแก้ว เรื่องที่ช่วยน่าจะมีเรื่องของการเสียเทียบด้วยแน่เลยอะ เฮ้ยเดี๋ยว พี่เจ้ามึงวางแล้วเหรอมึงงี้กูไม่ให้มึงคุยหรอก กูยังไม่ได้คุยกับพี่ก้าวเลย ถ้าไม่ได้พ่อทัน ป่านนี้เจ๊ก้าวกับน้องแก้วจะเป็นไงบ้างก็ไม่รู้ แล้วเราจะเอายังไงกันต่อ ตอนนี้คิงก็ยังไม่แน่ใจอะรู้แค่ว่า เราต้องช่วยลุงพิษให้ได้ ถ้าทันฟังแม่ตั้งแต่แรก เรื่องทุกอย่างก็คงไม่เป็นแบบนี้ เรื่องอะไรอะ ก็เรื่องที่แม่บอกให้ทันเลิกชกมวยไง ถ้าทันไม่เป็นนักมวย เรื่องทุกอย่างก็คงไม่เป็นแบบนี้ มันไม่เกี่ยวกับที่ทันเป็นนักมวยหรอก อย่าไปโทษมวยเลย เกี่ยวสิทำไมจะไม่เกี่ยว แกคงคิดว่าแม่เป็นคนหัวโบราณ เอาแต่ห้ามปรามแก แต่แกลองคิดดูนะ ว่าจะมีแม่ที่ไหน อยากจะเห็นลูกตัวเองเจ็บตัว ทั้งที่แม่ให้แกได้ทุกอย่าง แต่แกก็ยังดึงดันที่จะไปต่อยมวย ถ้าแม่เกลียดมวยขนาดนี้ แล้วแม่แต่งงานกับพ่อทำไม
แกกับพ่อไม่เหมือนกัน พ่อแกไม่มีตัวเลือก ฉันรักเขาที่เขาเป็นคนสู้ชีวิต เขายอมทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารัก เรากัดฟันต่อสู้ จนตากับยาย ยอมให้เราแต่งงานกัน แล้วพ่อแกก็สัญญากับฉันว่าเขาจะเลิกต่อยมวย แต่แล้ววันหนึ่งเขาทิ้งแกกับฉัน ไปทำงานกับไอ้คนพวกนั้น ฉันก็ว่านะ ว่ามันมีอะไรแปลกๆ แล้วฉันก็คิดไม่ผิด ดูสภาพแกสองคนตอนนี้สิ ไม่ต้องไปพูดถึงความเจ็บปวดในอดีตแล้ว ตอนนี้ความสุขของพวกแกสองคนสำคัญกว่า เข้าใจไหม แกนี่มันเหมือนกับพ่อของแกเลยนะ โดนด่านิดด่าหน่อยก็ทำเป็นซึมเฮ้ยทาน ช่วยแม่ในครัว เร็วๆสิ แม่ห้ามแทบตายเพราะแม่สงสัยว่าพ่อไปทำอะไรแปลกๆก็ไม่อยากให้ลูกเข้าวงการนี้ ลูกก็ยังจะเข้ามา หอมมากเลยที่พุ่ง ใจมุ้ง เอ๊ะไม่กินผักชี นี่คบกันนานหรือยังฮะ เอ้าเร็วมาก น้องคีนไม่กินผักชี ก็สักพักแล้วครับแม่ กูมีแฟนกันแล้วเหรอ เอ้า มึงไม่รู้เหรอ พี่มึงก็รู้ด้วยเหรอ เรารู้กันทั้งค่ายอ่ะ นี่ กินกันเลยนะ กินเสร็จแล้วไม่ต้องล้างจาน เดี๋ยวแม่ให้แม่บ้านจัดการให้ ไม่เป็นไรเลยครับ ผมเกรงใจ เดี๋ยวผมล้างจานให้ครับ ไม่ต้องหรอกจ้ะ แม่กลัวจานแตก เออ มันแพงนะ เขาเป็นโฮสต์เขาเป็น นี่ เจ้า พี่ บ้า ไปคบกันตั้ง น แต่ตอนไหนอะ ไม่ต้องไปยุ่ง ทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ โอ้ย มึงจะอยากรู้แล้วหนาว่าไอ้ไม้ เอ้า ก็แค่เรื่องเป็นแฟนกันเองอะจะปิดกันไปทำไมอะฮะ เออ ก็ถูกของไอ้ไม้มันกีเฮียกับไอ้อิดยังซูอีก อุ๊ย ไม่เห็นมันเบบ้างอะ กินเข้าไปกินเข้าไปเยอะๆกูกลัวมึงหิว หวังดีกับกูเนาะขอบคุณนะ กลัวไม่อิ่มเลย กูไม่พูดแล้ว อย่าบอกนะว่าเสีย ทุกคน เชียตัวนี้รับเลยคิน คีนแหมต้องชมเลยนะว่าคุณนี่เก่งมากเลย ที่พยายามพาทุกคนหนีไปจนได้ ผมประเมินคุณต่ำไปจริงๆ แต่ว่าโชคร้ายหน่อยนะ เพราะว่าครูเพชรของคุณหนีผมไปไม่รอด มึงจะทำอะไรลุงเพชร มึงห้ามทำลุงเพชรนะเว้ย มึงจะเอาอะไรก็พูดมา ไม่ต้องห่วงหรอกครูเพชรของคุณน่ะปลอดภัย คุณน่าจะรู้นะว่าผมต้องการอะไร บอกรหัสมา ไม่อย่างนั้นครูเพชรของคุณก็
จะเป็นแบบเดียวกับคุณคันชิตพ่อของคุณคือตายแบบเดียวกัน คิด อย่าไปเชื่อมนนะ ยังไงมันก็ฆ่าลุงอยู่ดีนั่นแหละ ป้าป้าแกอย่าทำอะไรป้ากูนะอย่าเยอะป้ากูเนี่ยใจเย็นอย่าใจเย็นมึงห้ามทำอะไรลุงเพชรนะเว้ยถ้ามึงทำอะไรลุงเพชรมึงก็อย่าหวังเลยว่าจะได้รหัสจากกู ถ้าลุงเพชรเป็นอะไรไปแม้แต่นิดเดียว กูจะทำลายรหัสทิ้ง มึงก็รู้นี่ว่ากูเป็นคนยังไง พยายามดีนี่คีน คิดว่าหลอกผมได้ ถ้าคุณมีรหัสตั้งแต่แรกไอ้เรื่องนี้มันก็คง 24 คำ รหัสมันเป็นคำภาษาอังกฤษ24 คำใช่ไหมล่ะ ไงนะ ใช่ ตอนนั้นกูไม่มี แต่ตอนนี้กูมีแล้ว โจนาธาน คือลุงเพชรมา แล้วกูจะให้รหัสกับมึง ที่ไหน ที่ไหนก็ได้ที่มีคนเยอะ งั้นเอาเป็นที่งานศึกเฮเวสอารีนาของผมวันศุกร์นี้ก็แล้วกัน จะไปงานแกทำไมล่ะ เร็วมาให้ตรงเวลา งานแกคนมันเยอะก็พวกแกทั้งนั้นนะ หิวมาก รอดตัวไปนะครับ ครูเพชร 24 คำฉันว่าฉันก็ต้องเป็นไอ้ crossword ที่พ่อชอบสอนให้ลูกเล่นแน่เลย ไอชีน ฉันว่าร มีห หั ลา ส น อยู่ใน เหรอ ชุด crossword อะไรอย่างงี้แน่เลยอะ ๆ ไม่มีอ่ะ เอาแล้วมึงรับปากเขาไปทำไมวะ แล้วถ้าหาให้เขาไม่ได้อ่ะ หรืออยากเห็นป้าเฮียเป็นอะไรขึ้นมา เฮียใจเย็นก่อนเฮียใจเย็นใจเย็นคีนมันอาจจะมีแผนอยู่แล้วก็ได้ เฮีย นี่มันก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้แล้วนะเว้ย คีนแล้วรหัสมันคืออะไรเหรอ วอลเล็ตอะรหัสมันเป็นคำ24 คำอะ แล้วไอ้เสียเทพจะเอารหัสจากมึงไปทำไมวะ คือเงินที่อยู่ในวอลเล็ตอะมันเป็นเงินที่พ่อกูขโมยเสียเทพมา กูขอโทษ กูก็เพิ่งรู้เหมือนกันน่ะเชี่ยเอ้ยแล้วเรื่องทั้งหมดก็เป็นเพราะมึงเหรอ เฮียใจเย็นก่อนเฮีย เฮ้ย แต่ทุกคนที่นี่เขาก็เป็นเหยื่อของเสยเทพกันทั้งนั้นน่ะ เฮ้ยเฮีย ไม่ได้กินเลยเขาวต้มสักคำ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูไปดูเอง มันต้องอยู่ใกล้ตัว ฉันว่ามันอยู่ใน crossword แต่เราเพิ่งเคลียร์บ้านทิ้งไปอ่ะ ไม่รู้เก็บมาหรือเปล่า เหมือนจะเก็บมาปะที่มันเป็นแบบที่ระลึกถึงความทรงจำคุณพ่อที่พ่อแบบเล่น crossword อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าในสิ่งที่เรารู้ว่าเราทำได้หรือเปล่าเพราะคิดว่าเป็นเวที่ดีที่สุดแล้ว แต่มันอาจทำลายความรู้สึกของใครสักคนหนึ่งก็ได้ถ้าสมมติว่าเรากลายเป็นว่าเราพูดออกไปแล้วเรา
พันรู้นะว่าคินรู้สึกยังไงอะเมื่อก่อนทันก็ไม่อยากให้ใครเห็น เวลาที่ตัวเองอ่อนแอเหมือนกัน คือคินไม่อยากให้ท่านเห็นคินเป็นแบบเนี้ยคินกลัวว่าท่านจะรู้สึกไม่ดีไปด้วย แต่เรามีกันและกันแล้วนะคิน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทันจะอยู่ข้างคินเสมอนะ ตายแล้วฝนตก มันก็ต้องแบบฟิลลิ่งกระท่อมปลายนาอะไรอย่างงี้ไหม ปะทันจะพาคินไปที่หนึ่ง ที่ไหน ท่านจะพาคินไปไหนอ่ะ บ้านลับบ้านต้นไม้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า พาไปไหนเนี่ยทัน ตามมา มืดเนี่ย อุ้ยเธอ นี่ฉันคนเขียนบทฉันบอกแล้ว มันต้องฟิลนี้แหละ กระท่อมปลายนาฉันบอกแล้วแต่มันต้องคลายความเหงาได้คลายความรู้สึกไม่ดีได้เพราะอะไร นี่ที่นี่มันที่เดียวกับที่อยู่ในรูปห้องทันนี่ ดูนะ โอ้โห สุดยอด อุ้ยทำได้ไงอ่ะ ลองดู ขอบคุณนะ อร่อยอ่ะ ไปแล้วเธอปากหวานๆละอ่ะฝนตกมาอีกมา ฝนตก บรรยากาศมันได้เข้ากระท่อมเลยเร็วตอนนี้ มีความปากหวานๆแล้วกลิ่นมะพร้าว โอ้ยนึกถึงช่างต่อไปออกเลยอ่ะไปมีทุกอย่างครบ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง แล้วทำไมที่นี่ถึงมีที่นอนอ่ะ ก็ตอนเด็กๆ เวลาที่พ่อกับแม่ทะเลาะกันเสียงดังทันก็แอบหนีมานอนที่นี่ แต่คือเตียงมันไม่เก่าเลยเหรอ แบบเซฟโซนอะไรประมาณนี้ปะ ไม่ได้มาทั้งหลายปีเตียงมันคงต้องเก่ามันต้องเปื่อยมันต้องเหม็นบ้างแหละเนาะนี่ยังดูสะอาดอยู่เลยแต่ว่าแม่ต้องคอยมาเคลียร์ให้ หวานอ่ะ ชิมไหม ชิมบนปากเธอได้หรือเปล่า นี่มันต้องอย่างนี้ นี่หวานจริงๆด้วย ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้
อ่ะความหวานมันเริ่มละเพราะว่ามันชิมมาละเสียงฝนมันก็แบบเป็นใจเหลือเกินให้แบบเหมือน ASMR ฉันต้องเตรียมยาดมละ2 กระปุกไม่ใช่แน่นอน2 กระปุกสูตร 1กับสูตร 2โอ้ น้ำหกหมด แผลแห้งเร็วมาก เดี๋ยวมันติดเชื้อลูกมาจุ่มมาเจอแผลโธ่คนคิดฉากช่างเลิศเดี๋ยวก่อนก็คือตรงนี้กันไปเลยกระท่อมจะไม่สั่นเนาะฉีกมาก5 นาทีคือเหมือนกับกำลังสอดเข้า สอดอะไรเข้าเดี๋ยวก่อนเธอเสียงในหัวดังเกินโอเคแล้วเขาใช้ฝนเหมือนแทนน้ำแตกเสียงในหัวฉันมาละจบน้ำช่ำเลยช่ำเลยช่ำชะดำช่ำๆเลยไม่เห็นยากเลย ไม่มีปริศนาไหนที่แก้ไม่ได้หรอกนะ บางทีคำตอบที่เราหาอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดนะ ถ้าเราเปิดใจ นึกออกเลย เห็นไหมเวลาเรามีอะไรแบบนี้มันจะมีความสุขนะพอเรามีความสุขทันมันก็จะนึกออกผมจะแล่นตื่นเขาเหนื่อยแล้ว มีอะไรเหรอชิน ให้เขาพักก่อนนะเขาโดนมาเยอะ คิดออกแล้วว่าเราจะไปที่ไหนกันดีอย่างนั้นผมจะให้โอกาสคุณพิสูจน์ตัวเองจับทันไอ้คีนให้ได้ แล้วชิงรหัสมาให้ผม แน่ใจหรอว่าจะไปที่นั่นนะ ถ้าเป็นพ่อต้องเอารหัสไปไว้ที่นั่นแน่ๆไม่มีปริศนาไหนที่แก้ไม่ได้หรอกนะ บางทีคำตอบที่เราหาอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดนะ คนรอบตัวผมมันมีเหตุให้คิดว่าหักหลังผมได้ทุกคนนะ ไม่ว่าจะไปที่ไหน เราก็จะไปด้วยกัน เกิดอะไรขึ้นน่ะ ชินระวัง ตอนนี้ขี้เหลือแค่ทันคนเดียวนะ เรื่องจริงเหรอเห็นเลือดแบบนั้นน่ะคือแม่ทันอะไรอย่างนี้เหรอหรือว่าฝันไม่แน่ใจแต่มันเหมือนกับแบบมาถึงใกล้ตัวจนเกินไปแล้วทีนี้อีพีหน้าเหมือนกับว่าเสียเทพจะเริ่มระแวงพ่อของทันละต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ EP นี้ก็คือเป็นการปูเรื่องเนาะว่าหนีออกมาได้เนาะกว่าจะหนีออกมาได้ก็สมบุกสมบันกันพอสมควรแต่เจ้ากรรมนะครับผมคุณลุงเพชรของเราหนีออกมาไม่ได้ก็เลยต้องแบบทำเป็นคนที่คอยปกป้องคนอื่นนะครับผมโดยการที่ล็อกกุญแจขังตัวเองไว้ข้างในฉันว่าปกติประตูพวกนี้มันจะมีที่ล็อกข้างนอกอยู่แล้วนะครับผมก็น่าจะเข้าไปออกไปข้างนอกแล้วก็ล็อกกุญแจไว้มันยังมีโอกาสหนีได้เหมือนกันงงเหมือนกันว่าทำไมต้องเอาตัวเข้าไปข้างในแล้วไปล็อกไว้ให้เป็นตัวประกันไม่เป็นไรแต่สุดท้ายลุงอาจจะคิดได้แค่นั้นแล้วก็ตัดสินใจแบบนั้นไปก็เลย
ยอมเป็นตัวประกันให้นะครับผมซึ่งทุกคนก็หนีไปแต่คนที่รู้สึกมันจะเจ็บช้ำกับงานนี้สุดน่าจะเป็นมาวินคือตอนนี้มาวินเนี่ยเขากำลังโทษชะตาชีวิตตัวเองอยู่อะแล้วเวลาคนที่เรารู้สึกว่าโทษทุกอย่างไปหมดแล้วจนแบบมันไม่อยากโทษตัวเองแล้วอะมันจะหาเรื่องโทษคนอื่นตอนนี้พอรู้ว่าตัวของทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมาจากการที่พ่อของคีนเนี่ยไปขโมยเงินเสียเทพมาด้วยเขาก็ยิ่งโกรธเขาไปใหญ่เขารู้สึกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดเพราะคีนคือพยายามจะหาคนผิดอะโดยไม่ได้มองว่าตัวเองก็เป็นเหยื่อของเสียเทพเหมือนกันตัวเองก็ไปกู้เขามาโดนหลอกมาเหมือนกันตัวเองก็เป็นเครื่องมือของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ได้คิดถึงตรงนั้นคิดแต่ว่าต้นเหตุของทั้งหมดมันคือคนนี้คือเราพยายามจะหาว่าใครเป็นคนผิดในเรื่องนี้โดยที่ไม่ใช่ตัวเราให้เรารู้สึกผิดน้อยลงอันนี้มันเป็นกลไกของมนุษย์นะฮะในการที่จะยกความผิดไปให้คนอื่นในวันที่ตัวเองรู้สึกว่ามันแบบรับผิดชอบหรือดูแลอะไรไม่ได้เลยตัวเองที่รู้สึกมันแย่มากๆกับตัวเองอะไรเงี้ยมันจะเป็นเราจะเป็นแบบนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะผลักสิ่งนี้ให้คีนไปนะแต่ก็ยังโชคดีที่เขามีรักดีๆนะครับผมอย่างตัวของอิดอยู่ข้างๆก็คอยปลอบใจคอยปรามว่าสิ่งที่พี่ทำอยู่มันไม่ถูกที่พี่คิดอยู่มันไม่ถูกอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าคู่นี้จะช่วยอะไรหรือเปล่าในการที่จะพ่อตัวอยู่ตรงนั้นเนาะจะซัพพอร์ตอะไรตรงไหนบ้างหรือจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทันกับคีนเป็นตัวจัดการในเรื่องนี้ที่แน่ๆมันมีการคุยกันเรียบร้อยแล้วนะผมพาออกมาได้จริงๆมันก็มีความเนียนอยู่เนาะฝั่งของเศรษฐเทพเนี่ยก็ไม่ได้สงสัยอะไรในตัวของปกรณ์หรือว่าตัวของไต้ฝุ่นเลยนะแล้วก็ยอมปล่อยออกมาด้วยซ้ำเนาะกลายเป็นว่ารู้สึกว่ามันก็ทำให้แสดงว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าเหตุเกิดทั้งหมดเนี่ยมันถูกหักหลังแต่ที่แน่ๆคือพอเป็นแบบนี้ทุกคนออกมาก็โดนเศรษฐเทพโทรตามสิครับก็เลยทำให้ทันนะรู้สึกว่าเป็นห่วงหาให้ตัวของคีนเองพยายามจะช่วยทุกคนให้มากที่สุดได้ทำได้เนาะแล้วก็รู้ว่าลุงอยู่ที่นู่นโดนเป็นตัวประกันอยู่ก็เลยเลือกที่จะโกหกไปก่อนว่ามีสิ่งที่เขาต้องการหานั่นคือรหัสในการปลดล็อก wallet นะครับผมคือกระเป๋าตังค์ที่เก็บบิตคอยน์ไว้นั่นเองหรือเก็บเหรียญเอาไว้นั่นเองซึ่งตรงนี้แหละมันคือสิ่งที่ตัวของตัวละครตอนแรกพูดออกไปก่อนแต่ก็ช่างเก่งเนาะพอรู้อยู่แล้วไงจบแบบสายเทคนิคแบบนี้มาตอนที่สัมภาษณ์งาน EP 1จะได้ไหมแล้วเขาต้องรู้ว่าไอ้ wallet พวกนี้ใช้รหัส24 คำเป็นตัวเปิดรู้ก็เลยพูดออกไปโพร่งออกไปว่าฉันรู้นะถ้าเธอทำในพวกฉันนะเธออาจจะพลาดทุกอย่างไปก็ได้เธออาจจะไม่คุ้มก็ได้ในสิ่งที่เธอจะได้มาอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้แหละมันคือสิ่งที่ตัวของคีนเองพูดออกไปก่อนแล้วเพิ่งมันนึกได้ตอนสุดท้ายเพราะว่าอะไรเรามีเลิฟซีนที่หวานมากนะครับกินน้ำพร้าวหวานๆเข้าไปแล้วหัวมันชื่นใจหัวมันโล่งพอมีเลิฟซีนเสร็จแล้วปุ๊บมีอะไรกันเรียบร้อยฝนตกน้ำฉ่ำเรียบร้อยปุ๊บก็เลยคิดได้เลยนี่ไงเห็นไหมเราก็ต้องผ่อนคลายความเครียดบ้างนะครับผมให้สารแบบให้สารที่ดีๆครับผมมันหลั่งออกมาบ้างมันทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊บกระปี้กระเป๋าก็เลยคิดออกพอคิดออกเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรก็รู้ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ crossword ของพ่อเพราะในนั้นมี24 คำพอดีนะครับผมทีเนี้ย crossword ที่เป็นเจ้ากรรม crossword ที่เป็นสิ่งที่เป็นคำตอบของทุกอย่างคือ crossword ไหนอันนี้ต้องไปหาไม่รู้พ่อเก็บ crossword นั้นไว้ที่ไหนที่บ้านเก่าหรือเปล่าเห็นตัวอย่างต่อไปเหมือนกับตั้งใจจะขายยังไม่ได้ขายสักทีขายไม่ออกนะครับผมก็เลยอาจจะวางไว้ที่นั่นก็ได้เพราะเป็นที่ที่มีความทรงจำกับแม่อยู่ที่นั่นเดี๋ยวต้องรอดูแล้วก็ยังไม่ค่อยอยากเชื่อว่าพ่อของคีนจะโกงเงินออกมานะเขาก็ดูเป็นคนแสนดีเนาะมันก็เลยน่าจะมีเหตุผลอื่นเบื้องหลังอีกเหมือนกันเราคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบสิ่งที่บอกว่าพ่อของคีนจะแบบเป็นคนไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกคือการที่เขาออกมาอาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้ก็ได้ว่าเศรษฐเทพทำอะไรก็เลยต้องการจะยักยอกเงินออกมาเพื่อจะทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าเอาว่าตรงเนี้ยต้องแบบรอดูกันไปยาวๆคือยังไม่อยากปักก่อนว่าเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยว่าพ่อของคีนเป็นคนไปขโมยเงินเข้ามานู่นนั่นทำให้เกิดปัญหามันอาจจะมีเหตุผลอื่นซ้อนอยู่ข้างในก็ได้แต่ที่แน่ไปเอา crossword แต่ตัวอย่างนี่ถูกแบบพวกนั้นก็ตามมาถึงบ้านแล้วคือเลยคิดว่าเป็นฝันหรือเปล่าไม่ใช่เรื่องจริงโอเคงั้นเรื่องราวใน EP นี้จริงก็ประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็รู้ว่าตัวแก้วเนี่ยน้องสาวอิดเนี่ยก็คือปลอดภัยนะครับผมก็ถูกดูแลไว้อย่างดีนะฮะในเซฟเฮาส์ของตัวเองเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ได้มีประเด็นอะไรแล้วทุกอย่างมันเป็นไปตามความสัมพันธ์ของตัวละครมากกว่าในการเล่าว่าวันนี้ที่ฉันเจ็บที่สุดฉันเหนื่อยที่สุดจะมีใครแชร์ฉันไหมในความสัมพันธ์ตรงนั้นนะแล้วก็มีคนหนึ่งอยู่ข้างๆเสมอนั่นคือตัวของทันเองในอย่างที่คิดรู้สึกว่าฉันต้องเป็นผู้นำฉันต้องคิดให้ออกว่าฉันจะแก้ปัญหาอะไรเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งตลอดเวลาแล้ววันนึงรู้สึกมันเจอทางตันเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกเบิร์นเอาท์ได้ง่ายเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวของทันเองก็อยู่ข้างๆคอยให้กำลังใจนั่นแหละ
โอเคทีนี้ถ้าอยากจะว่านิดนึงก็คือเรื่องของการทำแผลนะครับผมอาจจะไม่เรื่องของการทำแผลแต่เรื่องของการที่เธออีพี่แล้วทันเนี่ยเขาโดนเนี่ยมันเป็นเศษแก้วนะลึกด้วยนะบาดนะทั้งบาดทะยักทั้งแผลเนาะแล้วเศษแก้วมันเป็นแบบหยักๆอ่ะมันเป็นแผลมันแผลไม่สวยแล้วแผลมันต้องลึกบ้างสลับไม่ลึกบ้างมันจะเป็นแผลที่เน่าง่ายมากและเป็นแผลที่ติดเชื้อง่ายมากแต่เธอทำทุกอย่างที่ยังไม่ติดเชื้อหมดเลยหอมบนนั้นนะฮะรวมถึงอาบน้ำให้โดนน้ำคือมันยังไม่ได้ป้องกันเลยมันเพิ่งแผลสดอ่ะเธอเข้าใจปะมันเพิ่ง1 วันน่ะเกิดเมื่อเช้านี้กับวันนี้แผลมันยังไม่แห้งเร็วขนาดนั้นหรอกเธอเข้าใจไหมนี่มันคือความไม่ make sense เนาะมันคือความไม่จริงประมาณหนึ่งในการที่คุณกลับมาอาบน้ำปุ๊บแล้วคุณโดนน้ำได้เลยทำแผลก็ไม่ได้ทำคือมันทันเธอเป็นอะไรเธอเป็นแบบว่าวูล์ฟเวอรีนหรอแต่แค่เสื่อมสลายแบบสามารถสร้างเซลล์กลับมาได้เร็วอย่างนี้หรอมันถึงแผลมันถึงจะหายเร็วแบบนั้นมันก็ไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบบนิดนึงอ่ะแล้วตรงนี้มันดูแบบมันดูเซิร์ฟมันดูไม่ค่อยเรียลเท่าไหร่พูดหนีดีกว่าน้อยยี่ฉาในห้องน้ำเนี่ยโหจะไม่เจ็บเลยเจ็บตรงปากเพราะว่าแบบเป็นแผลในปากแต่ไม่ได้เจ็บส่วนอื่นเลยโดนเตะมาขนาดนั้นไม่ช้ำเลยไม่มีรอยช้ำฟกช้ำดำเขียวเลยตัวยังขาวสะอาดมากในกระท่อมหลังนั้นคือบางทีมันก็เกินไปบางทีมันก็รู้สึกแบบมันนำพาไปสู่ซีนเลิฟซีนแบบตั้งใจจนเกินไปทั้งที่ตัวละครมันไม่พร้อมจะมีความแบบนั้นน่ะในภาวะที่ตัวเองต้องเจ็บแบบนี้อาจจะพร้อมแต่ต้องทำแผลก่อนแต่นี่มันเหมือนกับแบบทุกอย่างดูชิลหมดเลยมีความสุขมากเป่าฟองเล่นฉันได้ออกมาแล้วมีความสุขแล้วฉันเป็นอิสระแล้วมันเหมือนกับแบบมันเหมือนไปอยู่ในยูโทเปียของตัวเองอะโลกแห่งความสุขของตัวเองโดยที่แบบลืมไปว่าจริงๆแล้วมันแบบใช่หรือไม่ใช่อะไรเงี้ยแล้วว่าอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าตัวละครมันแบบหล่ออย่างนี้จริงหล่ออะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะนิดนึงนะฮะว่าแบบมันดูแบบเป็นเราอ่ะแฟนเราถ้าสูบแผลมาขนาดนี้เราต้องทำแผลอย่างแรกเลยแปะผ้าติดกันน้ำอะไรก็ว่าไปหรือไม่ต้องติดกันน้ำก็ได้แต่ต้องทำแผลแล้วห้ามโดนน้ำต้องเช็ดตัวให้เหมือนถ้าเราเปลี่ยนฉากเป็นแบบว่ากลับมาช่วยทำแผลแล้วจูบกันช่วยเช็ดตัวแล้วเลิฟซีนอ่ะเราว่ายังน่ารักกว่าอีกกับการที่ปล่อยให้แผลมันแห้งเองแบบนี้มันดูแบบมันดูนิดนึงอ่ะมันดูจงใจไปหน่อยเฉยๆประมาณนี้โอเคไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่านะแต่พี่แฮมรู้สึกว่ามันแบบมันดูไม่ใช่อ่ะใครเป็นหมอใครเป็นนายพยาบาลดูช่องให้แฮมลองมาคอมเมนต์หน่อยแล้วกันพี่แฮมก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้ขนาดนั้นนะแต่พี่แฮมรู้สึกว่ามันผิดไปนิดนึงพอนี่เป็นคนที่ผ่าตัดอะไรบ่อยขนาดเธอแค่ฉีดฟิลเลอร์เอาแค่นี้โดนเข็มโดนแทงเข็มหรืออะไรเงี้ยเขายังไม่ให้โดนน้ำเลยเนาะฉันก็ทำศัลยกรรมมาเยอะนะฉันก็รู้สึกว่าศัลยกรรมเกี่ยวพวกแบบทำแผลบนแบบรักษาแผลบนหน้าหรือว่าแบบเติมร่องผมอะไรเงี้ยมันก็มีแผลผ่าตัดทั้งนั้นน่ะมันก็ไม่ควรโดนน้ำทั้งนั้นน่ะก็เลยงงประมาณนี้ครับผมกับ Knock Out the Series EP ที่10นะครับผมรออีก2 ตอนสุดท้ายรอดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงประมาณนี้ครับผมอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่สื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้แพมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย